จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกง่ายได้ชัวร์ก็สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาแคสเกม Android Simulator ไม่ใช่ละ Don't Shoot the Puppy นั่นเองค่ะไวไม่ดีแดกกูร้องหยุดแดกยิงมึงจริงๆนะไปก็ได้กูก็เดินปกตินะเว้ยกุนตีนเหมือนที่แล้วอ่ะโอ้โหนั่นก็ได้กูเดินช้าขึ้นไอหมาตัวนี้มันนี่จริงๆเลยโอ้ my god เร็วๆอยู่แบบกูยิงจริงๆนะกูยิงมึงจริงๆนะปังนี่เฮ้ยเอากดไม่ได้ด้วยแม่เลยเลิกแล้วแม่เนยน่ารักแม่น่ารักขนาดนี้แข่งตั้งเร็วขนาดนี้ใครมันจะกล้าไปฆ่าน้องหมาได้นะไม่มาเร็วๆไม่เอาหยีย่ายาโอ้โหกูก็เดินปกตินะเป้ยยังไม่เดินด้วยกันอุ้ยปืนลั่นไปกูยิงมึงนะก็ได้แต่เดินช้าขึ้นเย้ทางนี้เอาที่เข้าบ้านไม่ได้แดกกูร้องโอ้โหโฆษณานั่นเตรียมหลอกกูเต็มที่เลย3 2 1อาจารย์ปีเดียวทำไมแก่แล้วไปเหรอแก่มากแกว่าถ่ายรูปมามันก็เก๋ผมให้เอฟทำไมเอฟไม่ต้องโพสนะแก่เลยเครียดนะชีวิตอย่างที่แกบอกเวลาไม่รู้ความสุขเป็นยังไงเดินไปอย่าไม่เอาอย่าทำอย่างนี้ลูกก็ได้ไปเถอะมีหลานสาวมีหลานคนลูกทั้งเจ้าเอ๋ก็ตายหาหมดไม่เหลืออะไรไงกระดึ๊บแม่กูเดินช้าขึ้นไม่ได้แดกกูร้อน
ได้เป็นทรงเรา อย่าคิดว่าจะหลงกล แต่เหมือนจะอร่อยคนละลงเด็ก แน่ไม่ได้เรียกกูหรอก คนลงทุนเยอะๆเนี่ย เดินแหมชอบจุดจริงๆหรือปะยิงจริงๆนะไม่เอาย่าตาดาตาดายังจะโยนเด็กแม่ไม่ได้เด็กกูรู้เอ๊ะหลอกเต็มที่เลยนะหลอกกันเต็มที่เลยนะไม่ได้เด็กกูหรอกแม่สกิปเลเวลไม่สนเตรียมหลอกหลอนทำไมต้องตามมาหลอกหลอนกันด้วยคะคุณพี่คะแม่รู้เหมือนกันนะปืนจะไหม้นะเฮ้ยหัวร้อนเกมมิ่งหัวร้อนกว่านี้บ่มีอีกแล้วดาดาดาดีดาดาดีดาดีดาดีดาเฮ้ยโอ้โหอย่าคิดว่าจะหลอกกันได้แม่หลอกล้อนกันเต็มที่แม่เฮ้ยนะอ้าวหายไปไหนวะไม่ได้หลงกลน่ะเห็นไหม มา ดาดีดาดีดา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 ดีดาดีดาดีดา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 ดีดีดาดีดาดีดาโดโดดาโดดาดูดาดาเฮ้ยกูก็ได้ปกตินะเว้ยก็กุนตีนตั้งแต่ที่แล้วอ่ะโอ้โหไล่จริงนะไม่เอาไม่เอาอยู่ย่าราลัดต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 ัดโอ้ยเดินเฟชเดินไปมาน้อยอีตูบไปไม่ไปกูยิงนะไปก็ได้เดช้าก่อนตาโอ้สงสัยมันจะหมดแล้วนะ มันย้อนกลับมาเลเวล3ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปกันนะคะบายบายอย่าลืมไปโหลดกันเล่นนะคะหัวเราะกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะบายบายจุ๊บ